สวัสดีครับวันนี้จะพามาชมสถานที่ที่ผมสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสุสานกษัตริย์โบราณนะอาจจะเป็นยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยก็ได้นะเนี่ยอันนี้จะเป็นทางที่เขาเรียงหินนะครับซ้ายขวาเลยนะมุ่งไปสู่สุธา ขออนุญาตท่านเจ้าของสุสานใหม่นะทางเนี่ยผมขอเรียกว่าทางพญานาคนะเพราะว่าหินพวกนี้มันมีลักษณะเหมือนสันหลังของพญานาคสันหลังมังกรเนี่ยเดี๋ยวไปชมกันนะจากทิศตะวันตกนะไปสู่ทิศตะวันออกผู้วายชนก็ต้องหันศีรษะมาทางนี้แหละทิศตะวันตกข้างหน้าเนี่ยสันหลังของมังกรนะครับสันหลังของพญานาคอย่างนี้เลยนะนี่ผมมาอยู่บนสันหลังของพญานาคแล้วนะหลังของมันขอข้ามหลังเลยนะพญานาคไม่ไงพามาชมเส้นทางเดินโบราณนะแนวเส้นทางการปักหินนำทางนี้มีเริ่มต้นมาตั้งแต่ลำน้ำเมคาบริเวณที่เป็นท่าน้ำโบราณสำหรับลำเลียงหินทรายที่ตัดเสร็จแล้วจากลานตัดหินโบราณลงแพไปสร้างปราสาทพนมรุ้งและปราสาทต่างๆในยุคสมัยเขมรโบราณหินที่ถูกนำมาปักไว้จะมีรูปหลายลักษณะเช่นลักษณะสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยมและรูปทรงธรรมชาติเป็นต้นพื้นที่ตรงนี้สันนิษฐานว่าจะเป็นลานกิจกรรมพิธีในสมัยโลกโบราณตั้งอยู่ทางทิศเหนือของสุสานหินส่วนด้านที่ผมวางกระเป๋าอยู่นี้คือทิศตะวันตกของกลุ่มหินสุสานโบราณลานหินส่วนนี้นะผมสันนิษฐานว่าจะเป็นพื้นที่วางข้าวของเครื่องบวงสรวงของผู้วายชนนะครับแล้วสิ่งที่ผิดปกติก็คือปากทางเข้าสุสานนะครับจะมีการใช้ดินเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายภายหลังครับว่าเขาปิดปากถ้ำยังไงนะในรายละเอียดการสร้างสุสานหินลักษณะนี้มีความคล้ายคลึงกันกับสุสานหินโบราณที่ชื่ออิชิบุไตโคฟุนที่เมืองนาราประเทศญี่ปุ่นสุสานหินลักษณะนี้จัดอยู่ในยุคสมัยอสุกะคริสตศตวรรษที่538ถึง710ถ้าหากมาเปรียบเทียบกับยุคสมัยประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พื้นที่ตรงนี้ก็จะมีความใกล้เคียงกันกับยุคฟูนันตอนปลายนะครับเพราะว่ายุคฟูนันเนี่ยคริสตศตวรรษที่1ถึง6ต่อจากฟูนันเนี่ยจะเป็นยุคเจนละคริสตศตวรรษที่6ถึง9เพราะฉะนั้นสุสานหินลักษณะนี้ถ้าหากว่าสร้างในยุคสมัยเดียวกันก็น่าจะสร้างอยู่ในยุคสมัยฟูนันตอนปลายถึงยุคเจนละภาพทางเดินลงสุสานโบราณของกลุ่มหินอิชิบุไตโคฟุนที่เมืองนารานะครับผมสันนิษฐานว่าหินที่ผมกำลังสำรวจอยู่เนี่ยครับก็จะมีทางลงอย่างนี้แหละถ้าหากว่าได้รับการขุดสำรวจแล้วนะแล้วจะมีห้องอยู่ข้างในเนี่ยครับเป็นที่ใส่ศพของผู้วายชนแล้วข้าวของเครื่องใช้ที่อุทิศให้ยุคสมัยแห่งการสร้างสุสานลักษณะนี้นะครับถ้าหากว่าตรงตามที่ข้อมูลที่ผมนำมาเปรียบเทียบนะก็จะเป็นยุคที่มีมาก่อนยุคเมืองพระนครประมาณ200ปีนะครับเพราะว่าเมืองพระนครเนี่ยเริ่มต่อมาจากยุคเจนละนะยุคเจนละ6ถึง9พอเมืองพระนครเนี่ย9ถึง14เครื่องปั้นดินเผาทั้งแบบเคลือบและไม่เคลือบและแบบสำริดที่ถูกขุดพบรอบๆบริเวณสุสานหินโบราณนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าขุดพบรอบหินตรงนี้นะก็คือเป็นบริเวณกว้างเลยครับรวมถึงลานหินสาบโบราณทั้งหมดแล้วก็พื้นที่หมู่บ้านต่างๆครับในพื้นที่แถบนี้ภาพของเครื่องปั้นดินเผาเครื่องใช้สำริดต่างๆและเครื่องใช้ปลีกย่อยที่นำมาชมนะครับเป็นข้าวของเครื่องใช้ร่วมยุคหลายสมัยนะครับไม่ได้มาจากยุคสมัยเดียวนะครับคือพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่โบราณนะครับตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์เลยตั้งแต่มนุษย์ยุคหินเลยนะครับความน่าสนใจนะของตรงนี้นะครับก็คือว่าตรงนี้มันเหมือนปากถ้ำเข้าไปนะเนี่ยครับแล้วก็มีการเอาดินเหนียวเนี่ยมาก่อปิดกับหินทรายครับเศษพวกเศษหินทรายต่างๆนะคือเมื่อก่อนเนี่ยมันคงปิดทั้งหมดนี่แหละปิดดินเหนียวปิดทรายดินเหนียวปิดทรายเพื่อทำให้ดูเป็นธรรมชาตินะแล้วการเวลาผ่านไปใช่ไหมพอป่าถูกทำลายแล้วฝนก็กัดเซาะไอ้พวกนี้มันก็เลยละลายออกก็เป็นหน้าผาเล็กๆอย่างเงี้ย
แล้วก็ที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ยครับข้างในเนี่ยมันต้องมีโพรงถ้ำเข้าไปเนี่ยอย่างหินแผ่นเนี่ยก็มันปิดโพรงถ้ำอยู่นะอันนี้เข้าไปในสุสานโบราณตรงนี้ก็มีแต่ปลวกนะกับไข่พวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับเป็นสัตว์อะไรเนี่ยครับตรงนี้ข้างในนี่มันต้องเป็นห้องสุสานแบบที่ญี่ปุ่นแน่นอนเนี่ยผมเริ่มเจอสิ่งที่เรียกว่าการวางหลักฮวงจุ้ยแล้วนะครับอันนี้คือการวางในลักษณะสิ่งที่เรียกว่าเสือนะครับอันนี้คือเท้าซ้ายของเสือนะอันนั้นคือหัวเสือนะครับอันนั้นคือเท้าขวาของเสือเพื่อนๆจะสังเกตนะมันมี5กรงเล็บใช่ไหม1 2 3 4 5แล้วคนโบราณเนี่ยทำร่องไว้เลยนี่ครับถึงแม้ว่าในความจริงเขาอาจจะไม่ได้ทำร่องเอาไว้นะแต่ถ้ามันเป็นโดยธรรมชาตินะสถานที่ตรงนี้ก็ถูกจัดสรรแล้วว่าจะต้องเป็นสุสานกษัตริย์อย่างแน่นอนนะในโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์เท่าที่ผมวิเคราะห์เองแล้วมันต้องยุคก่อนประวัติศาสตร์แน่นอนในก่อนที่พระคริสต์จะมาที่โลกเนี่ยแล้วข้างในเนี่ยก็เป็นห้องเป็นแชมเบอร์แล้วทิศการวางทิศมันไม่ได้วางตามแนวแกนตะวันออกตะวันตกนะถึงสิ่งที่เราเห็นภายนอกนะแต่ว่าตัวห้องข้างในผู้วายชนก็ต้องหันศีรษะไปทางทิศตะวันตกใช่ไหมแต่ว่าเมื่อผมดูจากเข็มทิศเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันแปลกยังไงตรงนี้เมื่อเรามองจากด้านหน้านะครับไปที่สุสานโบราณนะที่ผมอธิบายลักษณะฮวงจุ้ยของตัวเสือนะครับแล้วก็อุ้งเท้านะครับถ้าเราดูจากเข็มทิศนะครับมองจากด้านหน้านะเข็มสีแดงนะครับก็คือทิศใต้นะครับเข็มสีดำคือทิศเหนือนะผมยืนอยู่ตำแหน่งทิศเหนือนะครับซึ่งมองลงไปทางทิศใต้นะเห็นไหมตรงเป๊ะพอดีเลยตรงตำแหน่งตัวเสือนะครับทางซ้ายมือของผมเนี่ยก็คือด้านขวามือของอุ้งเท้าเสือนะครับแล้วทางด้านขวามือของผมเนี่ยก็คือด้านซ้ายมือของอุ้งเท้าเสือนะครับเพราะว่าผมหันหน้าเผชิญกับตัวเขานะครับตัวของสุสานนะเพราะฉะนั้นผู้วายชนศีรษะเขาต้องหันไปทางทิศตะวันตกเนี่ยไปทางนี้นะครับถ้าดูตามเข็มทิศนะด้านทิศตะวันตกของตัวสุสานนะครับผมก็เจอโพรงถ้ำนะครับเข้าไปเนี่ยแต่ว่าดินมันปิดหมดแล้วนะนี่ครับว่าดูจากร่องรอยการไหลของดินการชะล้างของน้ำนะครับเวลาฝนตกนะข้างในมันมีห้องนะโพรงถ้ำอยู่ข้างในแต่บางทีเราอย่าไปยุ่งเลยเนาะบางทีพวกกระต่ายพวกตัวอ้นอะไรมันอยู่เนาะนี่ครับเข้าไปข้างในนะให้พวกสัตว์มันอยู่ดีกว่าเป็นบ้านของมันอย่าไปยุ่งเลยถึงมันจะเป็นทางเข้าสุสานเมืองใต้ดินจริงๆแต่ว่ามันก็เป็นที่อยู่ของพวกมันแล้วแหละพวกตัวอ้นให้มันอยู่นี่ดีกว่าดูจากลักษณะหินก้อนนี้ก็รู้แล้วนะว่าแต่ก่อนโพรงถ้ำมันจะต้องใหญ่มากไอหินก้อนนี้มันก็หล่นลงไปนะตอนที่น้ำมันชาล้างนะครับตอนที่ทุกอย่างถูกทิ้งร้างใช่ไหมไม่มีใครดูแลปากถ้ำเนี่ยก็หล่นลงมาผมจะแพนกล้องไปที่สุสานนะครับตรงนั้นเลยนะที่มีเสือมีสิงโตที่ผมอธิบายเมื่อกี้